안녕하세요 여러분มิโซอินิตาสวัสดีค่ะมิโซค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มิโซสตอรี่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็นำสาระดีๆกลับมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะได้รวบรวมนะคะแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับในการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเอง10แอปด้วยกันนะคะจะมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะก็ได้รวบรวมค่ะจากประสบการณ์นะคะที่เรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองมาประมาณ2ปีนะคะก็เห็นว่าแอปนะคะ10แอปเนี่ยมันมีข้อดีนะคะแล้วมีติดเครื่องไว้ดีแน่นอนนะคะสำหรับใครที่กำลังหาทักษะในการฟังพูดอ่านเขียนนะคะมี4ทักษะนี้ครบเลยนะคะ10แอปนี้ครอบคลุมทั้งหมดจริงๆนะคะแต่ว่าก็เช่นเคยค่ะสามารถนำไปเอาไปปรับใช้ตามความชอบนะคะแล้วก็ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยค่ะเห็นว่าบรรยากาศนะคะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปสักเล็กน้อยนะคะก็ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะเป็นบ้านที่เชียงใหม่นะคะจะไม่ได้อยู่ที่คอนโดแล้วนะคะแล้วเสียงก็น่าจะค่อนข้างเพราะว่าอยู่ในที่โล่งนะคะปกติจะอัดในห้องนะคะก็จะเก็บเสียงนิดนึงอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเสียงจะดีขนาดไหนนะคะแต่ก็พยายามนะคะให้ฟังชัดเจนแล้วก็รู้เรื่องนะคะแต่ก็เนี่ยค่ะบรรยากาศของที่บ้านนะคะที่เชียงใหม่นะคะก็ล้านนามากๆนะคะเอาละค่ะก็มาเริ่มกันที่แอปแรกนะคะมีชื่อว่า Write Me Write แปลว่าการเขียนนะคะเขียนชั้นนะคะแอปนี้นะคะก็จะเป็นแอปที่ช่วยสอนช่วยแนะนำในเรื่องของการเขียนนะคะทำความรู้จักกับตัวอักษรภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเรียนภาษาเกาหลีนะคะระดับต้นนะคะพื้นฐานเลยนะคะเราก็จำได้ไหมคะว่าเราต้องเริ่มนะคะทำความรู้จักกับตัวอักษรสระนะคะพวกพยัญชนะสระตัวสะกดอะไรให้ได้ก่อนนะคะซึ่งเวลาที่เราเขียนนะคะปกติเนี่ยถ้าเราเขียนเองมันก็จะเขียนตามความเข้าใจแต่จริงๆแล้วภาษาเกาหลีค่ะเขาก็มีนะคะหลักในการเขียนที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะซึ่งจะเป็นยังไงก็ลองมาดูนะคะว่าปกติแล้วเขียนกันถูกหรือเปล่าด้วยนะคะก็มาเริ่มกันเลยนะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะหน้าตาของมันนะคะก็กดเข้าไปเลยนะคะคือปกติเขียนไว้นะคะที่จริงๆเนี่ยเราฝึกอะค่ะเขียนอะไรเนี่ยได้ก่อนแล้วนะคะก่อนที่จะมาเรียนพวกแอปนะคะแอปตัวนี้เนี่ยมาทีหลังนะคะเรียกอย่างนี้ดีกว่าคือฝึกเป็นแล้วนะคะแต่พอมาเห็นว่าแอปนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเรียนนะคะแล้วเขาก็จะได้การเขียนหลักการเขียนที่ถูกต้องไปใช้ด้วยนะคะก็เลยรวบรวมเอามาไว้เป็นอันดับแรกๆนะคะเวลาที่เราเข้าไปแล้วเขาก็จะมีหลายด่านแบบนี้ค่ะอันนี้ที่ลองเล่นๆดูนะคะง่ายค่ะเล่นง่ายนะคะก็เข้าไปที่ด่านแรกนะคะด่านแรกนะคะก็ตัวคีย์ออกนะคะจริงๆคีย์ออกก็คือกอไก่แต่อันนี้มันจะเป็นหลักสากลนะคะก็จะเป็นตัว G นะคะมีให้ฟังเสียงด้วยก็กดคีย์ออกฝึกพูดตามค่ะคีย์ออกนะคะคีย์ออกคีย์ออกนะคะคำศัพท์นะคะก็ฝึกจำคำศัพท์ด้วยคีย์ออกขับบังฟังเสียงคาบังนะคะอันนี้ก็ลองเขียนกันดูค่ะตามลูกศรนะคะลากเลยค่ะนะคะถ้าเราสมมุตินะคะลองเขียนผิดไม่ได้นะคะไปนะคะต้องเขียนตามลูกศรมันถึงจะผ่านเห็นไหมคะก็เป็นตัวคาบังนะคะให้เลือกว่าเป็นตัวไหนนะคะก็เป็นตัว G เองนะคะเขียนค่ะก็ไม่ค่อยสวยหรอกนะนีอึนโอเคตามค่ะนีอึนนะคะนีอึนนะคะอีกทีนึงนะคะโอเคผ่านก็จะขึ้นตัวสีเขียวนีอึนคำศัพท์ที่ได้คือนาบีฟังค่ะนาบีนะคะนาบีตัวไหนอันนี้ให้จับคู่ค่ะมันก็เนี่ยค่ะจะเปลี่ยนให้เราลองเล่นไปเรื่อยๆเพื่อฝึกทักษะนะคะเราก็จะได้ไม่เบื่อด้วยนาบีก็จะต้องคู่นีอึนก็ต้องคู่กับตัว N นะคะทีกึดก็ต้องคู่กับตัว D คีย์ออกคู่กับตัว G แบบนี้ค่ะก็จะมีแบบนี้ด้วยที่ไม่มีลูกศรให้แล้วนะคะคีย์ออกเขียนยังไงคะถูกต้องนะคะแล้วก็เลือกอันไหนถูกคะนาบีถูกนะคะทีกึดดูเส้นทีกึดนะคะจะไม่ใช่เชื่อว่าหลายคนเขียนทีกึดแบบนี้ถูกไหมคะตามความถนัดเลยแต่จริงๆแล้วมันต้องลากเส้นบนก่อน
ลากลงแล้วถึงจะไปแบบนี้นี่ค่ะถูกอีกทีนึงนะคะทำซ้ำเพื่อให้จำนะคะก็เป็นทีกึดนะคะจับคู่นะคะทีกึดมีอึนนะคะรีอึนนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆนะคะคนที่ฝึกระดับต้นนะคะก็เอาไปลองเขียนค่ะเขียนให้ชินมือมันสนุกนะคะเอาจริงๆแล้วมันสนุกดีนะคะก็ลองเล่นดูค่ะไม่ยากค่ะเล่นง่ายๆไม่น่าเบื่อด้วยนะคะเอาละค่ะก็มาต่อกันที่แอปที่2นะคะแอปนี้นะคะชื่อว่า Love Lingua Love Lingua นะคะน่าจะเป็นภาษาจีนอันผิดขออภัยนะคะก็ไม่สันทัดภาษาเหล่านี้เช่นกันนะคะแอปนี้นะคะก็จะเป็นพัฒนาขึ้นมาค่ะพอเราได้ฝึกการเขียนอะไรให้คล่องแล้วนะคะคราวนี้ฝึกจำคำศัพท์ค่ะแอปนี้ก็จะรวบรวมนะคะคำศัพท์ในหมวดต่างๆนะคะมาให้เราเนี่ยจดจำในแบบฉบับของการเล่นเกมพวกใบ้ทายคำอะไรคล้ายๆกันค่ะแต่เป็นลักษณะของการจำคำศัพท์นะคะก็มาเริ่มกันเลยนะคะเราก็เข้าไปนะคะหน้าตาของแอปก็จะเป็นตัวนี้นะคะตัวที่2นะคะเข้าไปนะคะก็จะมีหลักสูตรต่างๆมากมายนะคะเห็นไหมจะมีหลักสูตรเกมนะคะสำหรับเด็กก็มีตัวอักษรเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นตัวอักษรเน้นการดูจะไม่ได้เป็นเน้นการเขียนแล้วแหละแต่ถ้าเราอยากจะทวนก็กลับเข้ามาดูในนี้ได้นะคะก็มีทั้งพยัญชนะสระนะคะตัวเหล่านี้เพื่อให้ฝึกในการจำนั่นเองนะคะพวกหลักสูตรก็จะเป็นอันนี้ที่เล่นไว้พวก 100% นี่คือผ่านคะแนนนะคะพวกที่ยังไม่ได้เล่นก็จะ0เล่นมาไกลเหมือนกันผิดก็ 95% อะไรเงี้ยค่ะไอ้ที่ไม่ได้เล่นก็อีกเยอะเลยนะคะก็สนุกดีพอมันเล่นแล้วมันก็เหมือนเล่นเกมอะค่ะไปเรื่อยๆนะคะอันไหนดีเช่นพวกสถานที่นะคะสถานที่นะคะคิชัยอกนะคะสถานีรถไฟนะคะก็ฝึกฟังแล้วก็จำภาพกับคำศัพท์นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ฟังเสียงไปด้วยนะคะเพียงวอนนะคะ화장실 식당นะคะร้านอาหารนะคะก็นอกจากที่เป็นภาพแล้วก็มีประโยคนะคะที่ใช้ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อันยองเซโยหรือว่าอันยองนะคะก็เป็นสำหรับคำที่สุภาพนะคะหรือว่าเป็นพันมันนะคะสำหรับคุยกับคนสนิทนะคะฟังด้วยลืมนะคะอเดียนะคะเห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะจำทั้งศัพท์แล้วก็ประโยคนะคะในคราวเดียวคราวนี้มาลองฝึกค่ะเพียงวอนจำได้ไหมคะว่าอันไหนลองเลือกดูค่ะนะคะฟังด้วยนะคะแล้วก็เลือกนะคะถูกนะคะต่อมาคิดใช้ออกนะคะในก็ต้องมีรูปรถไฟถูกนะคะต่อมานะคะมาจังเช่นอันไหนคะห้องน้ำนะชิคตั้งร้านอาหารนะคะต่อมาอันนี้ลองฝึกฟังค่ะเพียงวอนถูกค่ะเอาฟังชิคตั้งนะคะถูกค่ะ화장실เนี่ยค่ะไปเรื่อยๆนะคะ기차역นะคะถูกนะคะคราวนี้เขาจะให้ประโยคแบบนี้มาค่ะเราดูด้วยตาเห็นภาพก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นฮวาจังชิลนะคะแต่ฟังนิดนึงกันนะคะแล้วก็เลือกคำไหนคะที่เขียนว่าฮวาจังชิลคราวนี้คนที่ไม่มีทักษะจะต้องจำว่าถูกไหมคะมันเขียนว่ายังไงนะเนี่ยค่ะแรกๆอาจจะยังจำไม่ได้สำหรับคนที่เริ่มระดับพื้นฐานต้นๆที่กำลังฝึกคำศัพท์แต่เล่นแบบนี้ค่ะทั้งประสาทสัมผัสทั้งตานะคะฟังนะคะมันจะจดจำไปพร้อมๆกันนะคะไม่แน่ใจว่าเสียงดังฟังชัดหรือเปล่าเสียงเบาต้องขออภัยนะคะอันนี้เป็นคิดชัยออกนะคะ
식당 เร็วนิดนึงเนาะจะได้ไม่อยากให้ดูท้ายๆว่ามันมีประโยคแบบนี้ค่ะ พอเอาไปเป็นประโยคนะคะ อันนี้นะคะก็ตัวชี้อีกาแล้วก็ออดิเอโยนะคะฟังนี้ 어디예요? ออดิเอโยก็แปลว่า ใช่ค่ะ คุณอยู่ที่ไหนนะคะฮวาจังชินนะคะฮวาจังชินคราวนี้ศัพท์คำนี้แปลว่าอะไรห้องส้วมนะห้องน้ำนะคะเหมือนกันนะคะอันนี้อ่านว่าอะไรคะ 안녕하세요. อันยองฮาเซลหรือว่าอันยองแปลว่าใช่ค่ะสวัสดีนะคะเรียนเกาหลีน่าจะเป็นคำแรกๆเลยที่ฝึกกันนะคะต้องรู้นะคะแน่นอนนะคะอันนี้คือเพียงวอนนะคะเพียงวอน 병원 เพียงวอนคืออะไรคะโรงพยาบาลค่ะอยู่ที่ไหนคราวนี้นะคะเขาจะมีเรียงประโยคให้แบบนี้ค่ะว่าคิชายอกเนี่ยนะคะคิชายอกกีตัวชี้นะคะออดิเอลเป็นตัวชี้ถูกนะคะอันนี้ก็จะบอกคะแนนมาค่ะว่ามีผิดมีถูกมีอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ศัพท์อื่นๆนะคะนี่เป็นแค่สถานที่แล้วลองดูค่ะว่าคำศัพท์มันเยอะมากมายขนาดไหนที่ให้เราได้ฝึกนี่ยังเล่นไม่หมดเลยยังไม่ว่างขนาดนั้นนะคะแล้วอันแค่หลักสูตรมาเกมอีกนะคะเกมก็อาจจับคู่เกมทายภาพบททดสอบโอ้โหเยอะมากๆจริงค่ะคล้ายกันขอออกนะคะเพราะว่ามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะแล้วก็เห็นไหมคะสัตว์อันนี้สำหรับเด็กมาตัวอักษรสมุดวลีไวยากรณ์โอ้โหคำค้นหาต่างๆเยอะแยะมากมายเอาไปลองเล่นกันดูค่ะสนุกแล้วก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะนะคะแน่นอนนะคะมาถึงนะคะแอปที่3นะคะที่แนะนำนะคะตัวนี้จะมีชื่อว่านะคะเรียนภาษาเกาหลีโปโรนะคะโปรนะคะก็เป็นแอปที่รวบรวมนะคะประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐานระดับต้นกลางสูงประมาณนี้นะคะแล้วในนี้นะคะก็ข้อดีของเขาเลยนะคะก็คือฝึกในการทักษะในเรื่องของการฟังแล้วก็ลองพูดตามนะคะแล้วมันจะมีประโยคตัวภาษาเกาหลีอะค่ะให้เราสามารถที่จะปิดคำศัพท์นะคะฟังเฉพาะคำอ่านเปิดคำอ่านดูนะคะแล้วก็มีแปลนะคะให้เราเลือกได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีฟังที่เป็นเพลงตัวอย่างของเพลงนะคะแล้วก็ตัวอย่างของข่าวเรื่องสั้นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะคะหน้าตาของมันนะคะก็จะหน้าตาของเขาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวที่3นะคะก็กดเข้าไปเลยนะคะแอปฟรีนะคะบางทีก็มีโฆษณานะคะต้องทำใจถ้าเกิดว่ารู้สึกรำคาญนะคะก็จะตังค่ะมันก็จะอัปเกรดให้นะคะเนี่ยค่ะหน้าตาของมันเข้ามานะคะก็จะเป็นประโยคภาษาเกาหลีทั่วไปนะคะก็จะมีแบบนี้ค่ะพวกการทักทายคำถามเห็นไหมคะแล้วก็ภาษาเกาหลีผ่านเพลงนะคะเราสามารถที่จะปิดนะคะตัวคำศัพท์ประโยคภาษาเกาหลีได้นะคะเหลือแต่ภาษาเกาหลีนะคะคำอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะคะได้เหมือนกันนะคะเพลงเยอะค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐาน 1-2 ด้วยนะคะระดับกลางระดับต้นก็จะเป็นประโยคภาษาเกาหลีทั่วไปเลยนะคะให้เรามาฝึกพูดดูลองฟัง 안녕하세요. 저는 이지윤이에요. 이지윤이에요. 안녕하세요. 저는 마크 스미스예요. 마크 씨는 어느 나라 사람이에요? ปิดคำแปลนะคะ 미국 사람이에요. เพื่อเราบางทีเราอาจจะอยากแปลเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 회사원이에요. เป็นคำแปล 저는 변호사예요. ฝึกให้เป็นตัวอ่านแบบภาษาเขาเรียกอะไรอะ 저는 ภาษาคาราโอเกะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะก็จะมีนะคะระดับพื้นฐาน 1-2 ระดับกลางระดับสูงแล้วก็แบบนี้ค่ะฟังข่าวเกาหลีนะคะแต่จะยากนิดนึงนะคะ 다음 소식입니다. 다음 주 예고된 철도 파업을 앞두고 정부가 비상소송 대책을 마련
그렇습니다. 투입한 출퇴근 시간 방역 전철 운행률을 8-90%. ข่าวจริงจังมากนะคะ ทักษะนี้เนี่ยให้เราสามารถที่จะแบบคุ้นชินกับประโยคนะคะที่แบบเขาพูดเร็วแล้วค่อนข้างจะเป็นภาษาค่อนข้างเป็นทางการนะคะ ก็ลองไปฝึกฟังแล้วก็อ่านซับตาม ได้การอ่านการฟังแล้วก็ฝึกพูดนะคะลองเอาไปฝึกดูค่ะเผื่อว่าวันไหนอยากจะลองฟังข่าวลองฟังเป็นพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รวบรวมมาให้แล้วนะคะ ก็เอาไปลองใช้ดูนะคะเอาละค่ะมาสู่นะคะแอปที่แนะนำแอปที่ 4 แล้วนะคะแอปนี้ชื่อว่า Nemo นะคะแอป Nemo เนี่ยก็จะเป็นครูผู้ช่วยนะคะย่อมๆของเราเลยนะคะคือเปลี่ยนพวก iPhone iPad ของเราให้กลายเป็นนะคะครูสอนภาษานะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะเปิดฟังในขณะที่เราเนี่ยเปิดหน้าอื่นๆอย่างเช่นเล่นเฟซไปด้วยนะคะพิมพ์งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเปิดฟังไปด้วยนะคะก็เขาก็จะรวบรวมนะคะคำศัพท์แล้วก็ประโยคภาษาเกาหลีพื้นฐานหรือว่าประโยคต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยให้เรานะคะฝึกฟังไปด้วยนะคะในขณะที่ทำงานทำอะไรอย่างอื่นนะคะได้นะคะโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าต่างทิ้งไว้นะคะบางแอปเนี่ยถ้าเราออกมันก็หายถูกไหมคะแต่อันเนี้ยคือมันสามารถที่จะแบบเปิดทิ้งไว้ได้เลยนะคะก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะนะคะก็ตัวที่4นะคะเปิดเข้าไปนะคะอันนี้คือเปิดทิ้งไว้นะคะเปิดไว้ฟังตอนทำงานนะคะจริงเข้ามาจะเจอหน้านี้ค่ะก็จะมีพวกสำรวจนะคะเป็นพวกที่เราดูไปแล้วนะคะเราฝึกฟังอะไรไปบ้างแล้วนะคะคำศัพท์นะคะตั้งเป้าหมายไว้ว่าแต่ละวันเนี่ยค่ะเราอยากจะฝึกนะคะกี่คำกี่ประโยคนะคะเริ่มจากน้อยๆนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นอย่างอื่นค่ะพวกตั้งค่าค้นหาสถิติของฉันเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นตั้งค่าแอปนะคะไม่เกี่ยวแล้วก็กดเข้าไปเป็นนะคะลองฟังดูนะคะสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าเราอยากจะให้มันเร็วพักช้าหรือว่าเร็วนะคะก็ลองดูได้นะคะอันนี้ตั้งค่าได้นะคะ안녕하세요. 안녕하세요. เร็วนะคะก็ฝึกฟังนะคะตามอันยองอาเซโอสวัสดีนั่นเอง 안녕하세요. ไม่ใช่ 아니요. อันนิโอ ลาก่อนกล่าวโดยฝ่ายที่จะเดินทาง 안녕히 계세요. กรุณา ก็พูดตามค่ะมันก็จะเป็นประโยคพวกนี้ค่ะเป็นทั้งพวกประโยคแล้วก็เป็นคำศัพท์นะคะ ลาก่อน แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกคำสำคัญวลีคำถามพื้นฐานบทสนทนาที่ต้องรู้นะคะหลายหมวดหมู่เหมือนกันนะคะ ลาก่อนกล่าวโดยฝ่ายที่ยังอยู่ที่เดิม 안녕히 가세요. เนี่ยค่ะแล้วข้อดีของมันคือเราสามารถที่จะออกจาก 천만에요. แอปนั้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปเข้าเฟซหรือว่าไปทำงานอะไรอย่างอื่น 예. สามารถที่จะเปิดฟังไปได้นะ ข คะ อโทษ ขออภัย 죄송합니다. ขอบคุณ นะคะเผื่อเราจะต้องเช็คงานเช็คอะไรอย่างอื่นเราสามารถที่จะ 감사합니다. เปิดไปฟังในหน้าอื่นได้ด้วยนะในระหว่างที่ก็ฟังไปด้วย 아니요. นะคะมันยังอยู่ 제발. แต่ถ้าเป็นพวกแอปอื่นส่วนใหญ่พอออกมันก็จะหายเลยนะคะมันก็จะเงียบเลย ก็คร่าวๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูนะคะเพื่อที่จะได้ฟังให้มันคุ้นชินนะคะแม้กระทั่งเวลาจะนอนอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดฟังให้มันคุ้นหูคุ้นคำศัพท์นั่นเองนะคะโอเคนะคะก็จะเป็นตัวแอปที่4นะคะจบไปนะคะต่อมานะคะเข้าสู่แอปที่5กันแล้วนะคะ5แล้วครึ่งทางแล้วนะคะแอปที่5นะคะมีชื่อว่า Hello Talk ค่ะแอปนี้นะคะจะไม่ใช่เรียนนะคะผ่านแอปอย่างเดียวแล้วนะคะแต่มันคือชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะแห่งการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมนั่นเองนะคะซึ่งมีมากถึง150ภาษาเลยทีเดียวนะคะก็มีอังกฤษนะคะมีญี่ปุ่นฝรั่งเศสมีแน่นอนค่ะแล้วก็รวมภาษาเกาหลีเข้ามาด้วยนะคะข้อดีของมันคือเราได้สนทนานะคะแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกับเจ้าของภาษาที่เป็นชาตินั้นๆนะคะก็ได้เพื่อนไปด้วยหรืออาจจะได้แฟนไปด้วยนะคะในแอปนี้นะคะซึ่งหลักๆแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตามันเลยดีกว่านะคะ
โอเคก็เป็นตัวนี้ค่ะตัวที่5นะคะก็เข้าไป Hello Talk นะคะเราก็ลองเล่นดูแล้วแหละนะคะก็เนี่ยค่ะก็มีคนทักมาให้อัปเกรดอีกแล้วนะคะต้องการให้เสียเงินเราก็ไม่ค่ะมันก็สามารถที่จะใส่โปรไฟล์นะคะใส่รูปนะคะใส่สัญชาตินะคะว่าเรามาจากประเทศไหนนารานะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูเขาได้นะคะเช่นอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะก็เป็นคนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งมีทีมงานที่คอยให้คำแนะนำเราด้วยนะคะนะคะก็ลองเล่นดูไม่ยากค่ะมันสามารถที่จะใส่โปรไฟล์ใส่อะไรไปได้ด้วยนะคะในทีมงานนะคะที่เราเล่นมานะคะก็เหมือนอย่างเงี้ยค่ะพอได้เจอเจ้าของภาษาแล้วบางทีเราก็ทักไปหรือเขาทักกลับมาหาเรานะคะเพื่อที่จะแบบก็ทักทายกันนะคะจะได้ฝึกพูดฝึกพิมพ์แล้วเขาก็เข้าใจด้วยว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่นะคะแล้วบางทีเขาก็ต้องการที่จะอยากได้ภาษาไทยเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะแบบอยากมาคุยนะคะเพื่อแลกเปลี่ยนภาษากันนั่นเองก็ลองเข้าไปคุยแล้วก็ลองไม่ต้องอายนะคะเพราะว่าเจ้าของภาษาเนี่ยเขาแน่นอนค่ะเขารู้ว่าเรากำลังเรียนอยู่เพราะฉะนั้นเขาใจดีในการใช้ภาษาง่ายๆถ้าเราไม่ได้นะคะก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันก็ได้แล้วบอกเขาไปว่าเรากำลังเรียนอยู่นะคะเขาก็เข้าใจนะคะแล้วเขาอยากได้ภาษาไทยอะไรแบบนี้เราก็สามารถสอนเขาไปได้แลกเปลี่ยนกันได้เลยค่ะนะคะลองไปเล่นดูนะคะเอาล่ะค่ะก็มาต่อกันที่แอปที่6เลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะแอปที่6นะคะก็คือแอป Translate Z นะคะ Translate นะคะก็คือเหมือนแปลภาษานั่นแหละนะคะแต่ว่าจะข้อดีของเขาเลยก็คือมันมีทั้งนะคะการใส่นะคะข้อความเป็นการพิมพ์นะคะจากเสียงของเรานะคะโดยการพูดนะคะแล้วก็จากรูปภาพนั่นเองนะคะก็มาลองเล่นกันดูละค่ะแล้วหน้าตาของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเข้ามาดูนะคะ Translate Z ก็กดเข้าไปอันนี้คือที่เราลองใช้มาแล้วนะคะก็เป็นข้อความแล้วก็พิมพ์เข้าไปค่ะพิมพ์อะไรดีอ่ะอันยองฮาเซโยอันยองฮาเซโยนะคะก็สวัสดีภาษาพื้นฐานนะคะหรือว่าถ้าเราอยากได้เป็นแบบเสียงเราก็กดที่ไมโครโฟนค่ะนะคะแล้วก็พูดอิรุมิโมเอโยนะคะแล้วก็พูดนะคะแล้วมันก็จะแปลให้ฟังนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นภาพนะคะอันนี้ก็ที่ทำไว้แล้วนะคะก็ไปถ่ายมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะเนี่ยค่ะจากที่เป็นรูปเมื่อกี้เห็นใช่ไหมแล้วก็มันก็จะแปลให้แบบนี้นะคะหรือว่ารูปแบบนี้ก็กดถ่ายที่กล้องตัวนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมันก็จะแปลนะคะก็อันนี้คือแอปนะคะ Translate Z นั่นเองนะคะก็ไปลองเล่นกันดูนะคะได้3อย่างนะคะก็คือเป็นข้อความนะคะเป็นเสียงแล้วก็เป็นภาพนั่นเองนะคะมาต่อกันที่แอปที่7นะคะแอปนี้นะคะก็จะเป็นแอป Learn Korea นะคะก็เรียนภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะแอปนี้เนี่ยจะรวบรวมคำศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะในหลายๆหมวดมากกว่า40หมวดเลยนะคะเท่าที่ดูมานะคะเยอะมากนะคะแล้วก็ครอบคลุมแทบจะทุกหมวดที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะหน้าตาของแอปนะคะก็เหลืองๆเนี่ยค่ะ Learn Korea นะคะ Learn Korean นะคะเรียนภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะก็อันนี้ค่ะหน้าตาของมันนะคะเมื่อเข้ามาก็จะมีพวกคำอวยพรการกระทำคำพูดเยอะนะคะดูดิรวบรวมไว้เยอะมากนะคะแล้วเข้าไปก็เวลาก็จะพูดถึงวันเดือนปีนะคะให้เราฝึกฟังมีประโยคด้วยนะคะฝึกฟังนัลจูทัลเดือนนะคะแล้วเข้ามาประโยคไม่ใช่ประโยคนะคะให้ฝึกพูดนะคะลองหมวดอื่นบ้างตัวเลขบ้างนะคะยองอีซาม
ต้องเป็นแน่นอนค่ะคนที่เรียนภาษาเกาหลีนะคะมาดูเป็นประโยคสิ 자정이 되기 1분 전입니다. เราสามารถที่จะ 자정이 되기 1분 전입니다. ทวนซ้ำนะคะ 자정이 되기 1분 전입니다. นะคะแล้วก็ 1도 자정이 되기 1분 자정이 되기 1분 ช้าลงได้ 전입니다. ด้วยนะคะเผื่อเราฟังไม่ทันนะคะแล้วก็สามารถที่จะอัดเสียงนะคะเห็นไหมตรงไมโครโฟนนะคะอัดเพื่อที่จะลองฟังเสียงของเราเทียบกับเจ้าของภาษาดูว่ามันมีความใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อที่จะได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพราะว่าบางทีเราพูดออกไปเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะคะในลักษณะของคีย์ที่ถูกต้องแต่ถ้าเราเอามาเทียบกันนะคะแบบอัดลงไปแล้วก็ลองฟังดูนะคะมันก็จะได้เสียงที่ชัดเจนนะคะว่าเราควรจะปรับตรงไหนนะคะก็ออกมาจากหน้านี้นะคะในหลายๆหมวดก็เป็นคำศัพท์ค่ะให้เราได้ฝึกแล้วก็พัฒนาจดจำคำศัพท์ในหมวดต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะจำเป็นมากๆในการเรียนภาษาเกาหลีคือการจำคำศัพท์นะคะให้ได้นั่นเองนะคะมาต่อกันที่แอปที่ 8 นะคะแอปนี้ก็จะชื่อว่า Kiwi นะคะอ่านผิดขออภัยนะคะก็เป็นแอปที่รวบรวมนะคะประโยคนะคะที่ให้เราฝึกฟังจากเจ้าของภาษาแบบเรียนภาษาเกาหลีกับ K-POP ด้วยนะคะนี่นะคะก็จากอันนี้ของ Blackpink ค่ะจริงๆเขาก็มี channel ของเขานะคะแต่ว่าแอปเนี่ยเหมือนรวบรวมเอามาให้เราเรียนภาษาเกาหลีแล้วก็ลองฟังจาก K-POP เราจะได้ไม่เบื่อนะคะเวลาที่เราฟังนะในการฝึกพูดตามเขานะคะน่ารักด้วยมีซับไตเติลเป็นภาษาเกาหลีให้อ่านตามแล้วก็ลองฝึกพูดนะคะ 야 너네 오늘 뭐 해? 오늘 뭐 해? 나 오늘 계획 있는 여자야. 어 진짜요? 뭔데요? 혼자 계획하는 거야? 뭐하러 가는데 언니? 뭐하러 가는데 언니? ฟังซ้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็รีเพลย์ไปนะคะ 내가 요즘 막 뭐 만드는 거에 꽂혔거든. 내가 요즘 뭐 만드는 거에 꽂혔거든. ถ้าเราฟังจากสำเนียงไม่รู้เรื่องเราก็สามารถมาฟังจากครูตรงนี้นะคะ 내 뒤돌이. เขาก็จะพูดเป็นภาษาหนังสือให้ฟังมากขึ้นฟังง่ายนะคะ ก็มีหลาย EP ค่ะ อันนี้เขาก็คัดมาให้ดูนะคะ ก็มีศิลปินอื่นๆด้วยนะคะลองมาฟังซิอันนี้จาก BTS นะคะในรายการเหมือนกันนะคะรัน BTSนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีอื่นๆให้เราได้ลองฝึกฟังด้วยนะคะมันมีรายการเยอะค่ะโอเคก็ลองเอาไปฝึกฟังดูนะคะก็เรียนภาษาเกาหลีกับ K-POP นั่นเองนะคะจากแอป Kiwi นะคะไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะคะไม่เบื่อด้วยนะคะได้ศัพท์แล้วก็ได้สำเนียงมาด้วยนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะมาที่แอปที่ 9 กันแล้วนะคะแอปที่ 9 นะคะก็จะเป็นtopic exam นะคะ example นะคะก็คือตัวอย่างของการฝึกทำข้อสอบนั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าคนที่เรียนภาษาเกาหลีแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีคนที่อยากที่จะเรียนเฉยๆนะคะกับเรียนแล้วอยากรู้ว่าวัดระดับตัวเราเองอะค่ะว่าเราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเนี่ยระดับไหนต้นกลางหรือว่าระดับสูงนะคะแล้วก็เรียนเพื่อที่จะไปสอบแบบจริงจังเลยนะคะก็มี2กรณีคือสอบแบบสอบท็อปิกนะคะสอบท็อปิกนะคะก็คือสอบไปเป็นแม่บ้านเกาหลีนะคะเรียนวันระดับไปทำงานไปเรียนต่อไปอะไรประมาณนี้อันนี้คือสอบเยอะที่สุดนะคะอีกอันนึงก็จะเป็นสอบ EPS นะคะ EPS ก็คือสอบเพื่อที่จะไปทำงานที่เกาหลีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดนะคะการนะคะทำตัวอย่างข้อสอบนะคะมาให้ได้ลองฝึกทักษะนะคะวัดระดับความรู้ความสามารถของเราเลยแหละว่าเราอยู่ในระดับไหนซึ่งคนที่ไม่ได้จะไปเรียนหรือไปทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถวัดระดับได้นะคะเราก็ลองเรียนดูได้สักระยะหนึ่งแล้วเราลองทำข้อสอบค่ะทำแบบฝึกหัดก่อนแล้วก็ทำข้อสอบนะคะว่า
ขีดความรู้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ระดับไหนแล้วอะไรที่เราไม่ได้รู้อะค่ะในการติวเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มทักษะในเรื่องของไวยากรณ์กับคำศัพท์ได้ด้วยนะคะจริงๆอันนี้ลองทำมาแล้วนะคะแล้วสามารถที่จะอย่างที่บอกว่ามันมี2ประเภททาง EPS แล้วก็ Topic นะคะ Topic นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แยกค่ะถ้าคุณจะไปสอบ Topic นะคะคุณก็ไปเลือกฟังตัวอย่างข้อสอบที่เป็น Topic แต่ถ้าจะไปสอบ EPS นะคะก็อยากให้ไปโหลดของข้อสอบ EPS นะคะเพราะว่าเอาจริงๆค่ะเวลาที่ถ้าเกิดฟัง2อย่างอะค่ะถ้าเกิดต้องการที่จะวัดระดับเฉยๆไม่เป็นไรนะคะก็สามารถสอบได้แต่ถ้าเอาเพื่อไปสอบจริงๆจังๆอะค่ะข้อสอบมันจะมีคำศัพท์ที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่นเราจะไปสอบ Topic แต่เรามาฟังข้อสอบ Topic และ EPS มันก็จะมีข้อสอบแบบคำศัพท์แบบรถโฟล์เครื่องมือช่างเกี่ยวกับวิศวะเกี่ยวกับโรงงานอะไรเงี้ยมันเป็นคำศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็นอกเหนือแล้วก็เสียเวลาไปนิดนึงนะคะถ้าเรามีเวลาที่จะเตรียมตัวในการสอบน้อยขอแนะนำว่าให้นะคะเลือกไปเลยนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยอย่างเราก็เอาเป็นตัวอย่างข้อสอบของ Topic แทนนะคะเพื่อที่จะมาเน้นเลยค่ะในการฟังแล้วก็จำคำศัพท์ที่เราจะต้องใช้จริงๆนั่นเองนะคะแล้วค่ะก็มาดูนะคะว่าตัวอย่างของหน้าตาข้อสอบ Topic นะคะที่เราเลือกนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีทั้ง Topic 1 แล้วก็ Topic 2 นะคะหน้าตาของเขาเนี่ยรวมถึงกระดาษนะคะที่ใช้ในการสอบคือเป็นตัวอย่างเป็นข้อสอบจริงๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นข้อสอบจากปีก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราลองมาฝึกทำดูนะคะส่วนใหญ่นะคะมันจะเป็นข้อสอบลักษณะการฟังแล้วก็การอ่านอันนี้เป็นการฟังก็เลยจะมีเสียงนะคะฟังให้ส่วนใหญ่การฟังจะเป็นการถามตอบนะคะมีรูปด้วยนะคะก็มีช้อย4ข้อแล้วก็ให้เลือกตอบนะคะเนี่ยค่ะก็มีเฉลยอยู่ด้านหลังนะคะนี่นะคะกดตรงมุมขวาสีเขียวๆเห็นไหมคะมันก็จะเป็นเฉลยนะคะแต่แนะนำว่าให้ทำดูก่อนแล้วค่อยกดเฉลยนะคะอย่าแบบอย่าขี้เกียจนะคะมีการฟังไปแล้วต่อกันที่การอ่านนะคะการอ่านก็เหมือนกันค่ะก็จะมีตัวเลือกแล้วก็มีภาพมีกราฟมีตารางอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าโจทย์จะออกแบบไหนนะคะมาดู Topic 2 กันบ้างไหม Topic 2 จะยังไกลตัวไปนิดนึงนะคะเพราะว่า Topic 1 ก็จะเป็นระดับต้นนะคะ Topic 2 ก็จะเกือบ 3-6 อันนี้ยากขึ้นไปอีกนะคะแต่คล้ายกันค่ะจริงๆมันก็จะเป็นทักษะในเรื่องของการอ่านแล้วก็การฟังการอ่านแล้วก็เพิ่มการเขียนขึ้นมานะคะ Topic 2 นะคะหน้าตาของข้อสอบทั้งหมดนะคะก็เอาไปลองโหลดแล้วก็มาลองฝึกสอบทำข้อสอบกันดูนะคะก่อนที่จะไปสอบระดับจริงๆนะคะมาถึงแอปสุดท้ายนะคะก็เป็นแอปที่10แล้วนะคะต่อจากข้อสอบในเรื่องของTopic นะคะก็จะเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกค่ะว่ามันมีเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าเป็น Topic 2 นะคะคือจะให้เพิ่มนะคะในส่วนของการเขียนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยโหลดทิ้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเห็นมันน่าสนใจดีนะคะการอ่านและการฟังนะคะถ้าเกิดว่าเราคล่องไปสอบเรียบร้อยแล้วนะคะลองเพิ่มทักษะโดยการเรียนการเขียนดูก็น่าจะดีนะคะมันจะเป็นพวกการเขียนตอบคำถามจับใจความสำคัญเขียนเรียงความนั่นเองนะคะก็ยากขึ้นมาเป็นเกือบ 3-6 อย่างที่บอกนะคะแต่ก็ในอนาคตน่าจะต้องได้ใช้แน่นอนนะคะก็เลยโหลดมาไว้ก่อนนะคะห่างไกลตัวเราไปนิดนึงแต่ว่ามาลองดูตัวอย่างคร่าวๆกันดีกว่าหน้าตามันก็เป็นตัวสีเหลืองๆค่ะซึกิที่แปลว่าการเขียนนะคะเข้ามาก็จะเห็นไหมคะเกือบ3เลย 3-6 นะคะก็เป็นทักษะในเรื่องของการเขียนนะคะนี่ค่ะตัวให้ลองฝึกทำนะคะให้เรียนแล้วก็ให้ฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะเยอะเหมือนกันค่ะหลายอย่าง
อะไรดีอันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์นะคะนะคะก็จะมีแบบฝึกหัดที่ให้เราได้เรียนรู้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายแต่ไกลตัวนิดนึงยากค่ะคำศัพท์ก็ค่อนข้างที่จะระดับกลางถึงระดับสูงไปแล้วนะคะถ้าใครอยากจะลองกำลังเรียนอยู่ก็แนะนำให้ลองโหลดดูนะคะแต่ว่าใครที่ยังระดับต้นก็อย่าเพิ่งใจร้อนค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเนาะเอาละค่ะแล้วนั่นก็คือนะคะทั้ง10แอปนะคะที่เราได้รวบรวมมานะคะจากการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะคะตลอดระยะเวลาประมาณ2 ปีนั่นเองนะคะมีแอปไหนน่าสนใจแอปไหนดีนะคะก็รวบรวมมาให้แล้วนะคะเพื่อนๆก็ลองเอามาดูนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะจะได้เอาไปลองใช้กันแต่ว่าทั้ง10แอปนี้นะคะจริงๆเนี่ยมันบางแอปเนี่ยมีแค่ใน iOS นะคะบางแอปเนี่ยมีแค่ใน Android นะคะก็ลองไปดูให้ดีๆนะคะส่วนใหญ่นะคะประมาณ8แอปเนี่ยมีทั้ง2นะคะทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่ารู้สึกจะเป็น Kiwi นะคะที่มีแค่ใน iOS นะคะแล้วก็ Learn Korean นะคะที่เป็นคำศัพท์อะค่ะก็จะมีแค่ใน Android นอกนั้นมีทั้งคู่นะคะแล้วก็นิดนึงนะคะที่ให้ต้องระวังเลยก็คืออย่างเช่นคำศัพท์หรือว่าพวกประโยคอะค่ะบางทีนะคะมันจะมีความเป็นบอทอะค่ะไม่ค่อยธรรมชาติเพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราฝึกฟังอะค่ะใช้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ได้แต่ว่าถ้าอยากได้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นภาษาที่คนเขาใช้พูดจริงๆอะค่ะแนะนำว่าให้ไปฟังจากเจ้าของภาษาคือคนเกาหลีนะคะจะได้สำเนียงที่เป็นคนเกาหลีสำเนียงที่เป็นภาษาเกาหลีที่ถูกต้องนะคะส่วนคำศัพท์อะค่ะบางทีเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่คนเนี่ยไม่ได้นิยมใช้นะคะวิธีที่ดีที่สุดก็คือเอาคำศัพท์หรือประโยคนั้นลองเอาไปแปะเพื่อรีเช็คใน Google ดูนะคะมันจะได้ประโยคหรือว่าคำศัพท์ที่มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็สมูทแล้วก็คนใช้จริงไม่เป็นภาษาหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะภาษาหนังสือคืออะไรก็อย่างเช่นฉันทานข้าวแล้วค่ะพูดแบบนี้กับเพื่อนมันคือไม่ธรรมชาติถูกไหมคะถ้าจะให้พูดกับคนสนิทก็คือกินข้าวแล้วเห็นไหมคะว่ามันต่างกันนะคะก็เลือกเอามาใช้แล้วก็เอาไปลองรีเช็คดูนะคะโอเคแล้วสำหรับใครนะคะที่นะคะมีเทคนิคอะไรดีๆนะคะมีแอปอะไรดีๆหรือว่าอยากจะมาแลกเปลี่ยนกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะยินดีที่จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกด Subscribe นะคะติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่นำมาฝากกันเป็นประจำด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะอันยอง